สวัสดีครับมนุษย์ตะขาบมากับรองเท้า2รุ่นนะวันนี้จะมาเทียบรองเท้า2รุ่นนี้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรองเท้าใหม่ๆนะจากทั่วทุกมุมโลกนะจะพยายามหามาให้ท่านดูกันนะครับ361จะบอกว่าเป็นศึกสายเลือดหรือเปล่านะจริงๆอยากเอามาเทียบอีกคู่หนึ่งด้วยนะกับคู่นี้แต่คิดว่าแยกไปเลยน่าจะดีกว่านะแต่จริงๆแล้วคู่นี้ตอนนี้มีคนรอคำตอบหลายท่านเลยสำหรับ361 Degrees นะคู่นี้เป็น Flame 4.0 นะครับที่ออกมาก่อนนะคู่นี้เป็นFurious Future 2.0 ที่เพิ่งออกมาหมาดๆนะเป็นรองเท้าที่ดีทั้งคู่แล้วผมชอบทั้งคู่เลยทีเดียวนะส่วนเจ้า Furious เฉยๆ 2.0 เนี่ยเป็นรองเท้าที่ไม่ขี้เหร่นะแต่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วมันจะอยู่ในอีกเซกเมนต์หนึ่งในอีกระดับหนึ่งมันคือรองเท้าซ้อมที่เจ๋งเกินรองเท้าซ้อมนั่นเองนะครับสำหรับ Furious 2.0 นะวันนี้เรามาเทียบพี่ใหญ่2คู่นี้ก่อนหลายคนถามว่ามันต่างกันยังไงเขาออกแบบมายังไงทำไมจะต้องมี2รุ่นนะการที่เขามี2รุ่นก็คือเหมือน Alpha Fly กับ Next Percent หรือเหมือนกับ Edge กับ Sky นั่นเองนะรองเท้า Super Shoe ณตอนนี้จะออกมาเป็นรองเท้า2แนวเรียกว่า2แนวละกันนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่วิธีใช้ของแต่ละคนแล้วแต่วิธีวิ่งของแต่ละคนทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบคู่นี้กันนะเริ่มจากอย่างแรกที่คนชอบถามมากที่สุดอยากรู้มากที่สุดก็คือน้ำหนักนะน้ำหนักเรียกว่าเท่ากันละกัน239 241หรือ242อะไรประมาณนี้นะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับยกที่1ถือว่าเสมอกันนะน้ำหนักไม่ต่างกันความหนาของรองเท้ามาดูกันสแต็กไฮท์หรือความหนาของรองเท้าถ้าดูชัดๆเลยนะครับเฟรมเป็นรองนิดหนึ่งเฟรมเป็นรองเท้าที่ถูกต้องเป๊ะเรียกว่าถูกต้องเป๊ะนะครับด้านท้ายของผมหนาอยู่ที่41ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ที่4ประมาณ41ซึ่งเป็นรองเท้าเบอร์11 45เพราะฉะนั้นรองเท้าเบอร์9ที่เขาวัดกันก็จะเป็นรองเท้าที่สูงปกตินะเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์มาเพิ่มนิดหนึ่งไหนๆก็ไหนๆละหยิบไปแล้วก็ลองวัดดูเลยนะครับว่ารองเท้ามันสูงจริงเท่าไหร่นะสำหรับเฟรม4สูงอยู่ที่41ครึ่งนะในด้านท้ายด้านหน้าหนาอยู่ที่30เท่าไหร่เนี่ย34ครึ่งนะ34ครึ่งกับ41ครึ่งก็เป็น7นะดรอป7สำหรับเฟรมนะครับถ้าตามสเปคก็รู้สึกจะเป็นดรอป8มั้งสำหรับเฟรมเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรองเท้าแนวเดียวกับ Next Percent ละกันคือดรอปเยอะๆหน่อยหัวทิ่มๆหน่อยแล้วก็หน้าเชิดๆนะอันนี้ลองเทียบกันดูนิดหนึ่งเห็นอะไรไหมฮะว่าเฟรมหัวเชิดกว่านะครับแล้วก็มุมเชิดชันกว่านะลึกกว่านะเพราะฉะนั้นเฟรมจะไหลกว่ารวมทั้งดรอปที่มากกว่าของเขาด้วยก็ทำให้เฟรมเนี่ยเป็นรองเท้าที่กลิ้งกว่านิดหนึ่งนะชัดเจนนะครับอัปเปอร์เทียบกันจริงๆแล้วรูเนี่ยเราจะเห็นรูมากกว่าที่เฟรมนะตามันใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นลมอาจจะเข้ามากกว่าในขณะที่ Furious Future เนี่ยรูจะเล็กนะแล้วก็ผ้าบางกว่าเพราะว่าเขาลดน้ำหนักลงมานะรองเท้าดูใหญ่กว่าเฟรมนิดนึงนะลองสังเกตดู
หน้าเท้าอะไรเนี่ยดูมันบึกบึนใหญ่มากนะครับเฟรมว่าใหญ่แล้ว Furious Future ใหญ่กว่านะฐานหน้าอะไรแบบนี้ก็น้ำหนักไม่มีผลอะไรเชือกเฟรมสวยนะคนส่วนมากจะชอบเชือกแบบนี้ของเฟรมมากกว่าเชือกธรรมดาของ Furious Future จริงๆถ้า Furious Future ใส่เชือกแบบเฟรมมาอาจจะเบาลงแต่การรัดนะเขาเป็นรองเท้าซ็อกไลท์นะครับเพราะฉะนั้นการรัดเขาต้องการความแน่นหนากว่าเขาก็เลยใส่เชือกแบบนี้มาให้นะในขณะที่เฟรมเป็นรองเท้าแบบลิ้นนะครับก็เลยไม่จำเป็นมากนักการล็อกเท้าดีทั้งคู่การสวมใส่ดีทั้งคู่นะส้นด้านหลังนี่แทบเรียกว่าองศาเหมือนกันเลยองศาของส้นเท้านะใกล้เคียงกันล็อกเท้าดีทั้งคู่เท้าอยู่บนรองเท้าดีทั้งคู่นะด้านหน้าด้วยความที่นี่ของ Furious Future เนี่ยจะมีปีกโฟมสูงมากกว่าเพราะโฟมเขาถ้าเทียบกันจริงๆคือโฟมแบบนี้โฟม Ewonix นะของ Westmith เนี่ยจะเบากว่าโฟมเฟรมโฟมเม็ดอันนี้นิดหนึ่งนะบุคลิกก็ต่างกันเช่นกันโฟมเม็ดของเฟรมเนี่ยจะนุ่มหนึบนะนุ่มหนึบกว่าเล็กน้อยถ้าเทียบกันแล้วนะครับมันจะมีความแบบเวลายุบมันจะยุบยากกว่าแล้วก็เวลาคืนมันจะคืนด้วยความเร็วที่ช้ากว่านิดนึงนะมีความนุ่มนะนุ่มสบายนะถ้าเทียบกับเฟรมรุ่นอื่นๆแล้วเฟรม4เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างนุ่มนวลเลยทีเดียวนะช่อง Yes Window อะไรต่างๆอย่างนี้เหยียบดีแผ่นดีนะครับหัวทิ่มหัวตำวิ่งกดมันนะตรงบริเวณหน้าเท้าเนี่ยแผ่นเขาเป็นรูปโดมเป็นแอ่งนะครับเวลากดแล้วมันจะไม่โดนคือไม่เป็นแผ่นแบนๆแบบนี้เวลาเท้าเราตีลงไปเนี่ยกดโดนแผ่นเนี่ยมันจะไม่โดนเป็นเรียกว่าอะไรไม่โดนเป็นพื้นที่ใหญ่ๆแล้วเราเจ็บเท้านะมันเป็นแอ่งแบบนี้เวลากดเนี่ยมันถ่ายแรงลงไปสบายกว่านะแล้วก็ผมว่ามันได้แรงที่ดีกว่ามีความพุ่งที่ดีนะครับสำหรับเฟรม4แนะนำไปหลายท่านนะตอนแรกหลายท่านก็คือจะไปชอบกับ Furious 2 กันเยอะนะเพราะว่าเป็นรองเท้าที่เวลาหยิบมาวิ่งมันคล่องตัวมากถ้าเทียบกับเฟรมแล้วนะมันเป็นรองเท้าที่คล่องตัวกว่าเพราะว่าเป็นรองเท้าแยก2ก้อนแบบนี้การเร่งการบิดเท้าออกมันไม่ดูดพื้นเท่ารองเท้าเต็มเท้าแบบนี้แต่ในการวิ่งยาวจริงๆแล้วพอหมดแรงไม่มีใครวิ่งลงหน้าแบบนี้ได้ตลอดนะสุดท้ายก็ต้องมาลงเต็มเท้าเพราะลงเต็มเท้าเนี่ยรองเท้าที่มีพื้นเต็มเทียบกับรองเท้าที่ไม่มีพื้นตรงกลางแบบนี้รองเท้าที่มีพื้นเต็มแบบนี้เหยียบสบายกว่านะแล้วมันจะได้ความโกงมากกว่าเพราะว่าอะไรเขามีช่องตรงกลางแบบนี้เวลาเหยียบเนี่ยกลางเท้ามันยุบลงไปแล้วก็มีความเด้งแทนที่เราจะเด้งได้แค่ดีดได้แค่ด้านหน้านะจากแผ่นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าแผ่นตรงกลางทำงานได้ด้วยแล้วก็ช่วยส่งเท้าให้ดีดขึ้นแบบนี้ทั้งก้อนนะครับเวลารองเท้าไปรองเท้าทรงเต็มแบบนี้ไปเนี่ยมันไปทั้งก้อนจริงๆนะสำหรับเฟรมกดมันวิ่งสนุกนะแล้วก็ระบายดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรการประกอบดีนะลองสังเกตดูไม่มีรอยกาวเนียบนะคู่นี้วิ่งไปเยอะแล้วด้วยวิ่งไปประมาณ5-60 โลเป็นรองเท้าที่ชอบคู่หนึ่งเลยก็วิ่งได้เยอะพื้นเต็มนะครับน้ำหนักที่เยอะมาจากพื้นที่เต็มมีหลายคนถามว่ามันจะทนไหมก็ยางจีนจริงๆพิสูจน์มาแล้วนะแล้วก็ลองเหยียบน้ำเหยียบอะไรดูไม่ลื่นนะครับลองลากไปวิ่งในดินก็ยังพอวิ่งได้นะสำหรับเฟรมเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวชอบนะประทับใจราคาก็โหดซะด้วยนะบางทีลงไปเหลือมีเลข2นำหน้านะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่โอเคเดี๋ยวลองงอให้ดูอีกทีนะเทียบกันเฟรมจะนุ่มกว่านิดหนึ่งนะแผ่นจะนุ่มกว่านิดหนึ่งกลับมาที่ Furious Future ระบายดีล็อกเท้าดีนะครับความไหลเป็นรองเฟรมความไหลกลิ้งเป็นรองเฟรมนิดนึงเพราะดรอปน้อยกว่าดรอปคู่นี้อยู่ที่5ด้านหลังสูง 45.5 ด้านหน้าสูง 39.5 นะสำหรับไซส์ผมเพราะฉะนั้นต่อให้เป็นไซส์9มันก็สูงเกิน WA กำหนดแต่เขาก็ใช้วิธีศรีถนนชัยนั่นเองนะครับปาดท้ายขึ้นแล้วที่วัด
มันอยู่บริเวณนี้พออยู่บริเวณนี้สังเกตไหมว่าตรงนี้มันบางที่เขาปาดเนี่ยเขามีเหตุผลด้วยนะครับนอกจากการลงเท้าง่ายแล้วคือมีเหตุผลในการเป็นสีถนนชัยนั่นเองคือหลบเลี่ยงการวัดนะพอมาวัดตรงนี้ความสูงมันได้ที่39แก่ๆเกือบ40เพราะฉะนั้นผ่าน WA เช่นกันนะเพราะว่าบริเวณที่วัดมันอยู่บริเวณนี้ก็เลยผ่านไปนะโฟมบุคลิกจะต่างกันนิดนึงคือยุบมันยุบเร็วนะแล้วก็คืนเร็วกว่าเฟรมนิดนึงนะกระแทกมันกว่านะครับแผ่นต่างกันนี่ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้บุคลิกมันต่างกันนะเฟรมเนี่ยแผ่นอยู่สูงจากพื้นนะเดี๋ยวกดให้ดูเนี่ยนะเห็นไหมกดไปแล้วมันจะไม่เจอแผ่นเลยในขณะที่ Furious Filter กดปุ๊บเจอแผ่นนี่กดปึ้งนี่คือเจอแล้วนะกดได้นิดเดียวลองดูนะลองสังเกตความลึกดูนะครับนี่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาแตะพื้นจะมีความรู้สึกว่าเฟรมนุ่มสบายเท้าเพราะว่าโฟมแตะพื้นก่อนในขณะที่ Furious Filter พอแตะพื้นจะรู้สึกว่าแผ่นแตะพื้นเพราะฉะนั้นอาจจะรู้สึกกระด้างบ้างแต่จริงๆไม่รู้สึกกระด้างเพราะว่าอะไรเพราะว่าโฟมด้านหน้ามันหนานะบอกแล้วว่า39หน้าหนา39นี่มันหนามากเพราะฉะนั้นกระทืบยังไงก็ไม่เจอแผ่นนะช่วงมันห่างมากกระทืบลงไปแล้วเฟรมเนี่ยจะต่างกับ Furious Filter อย่างหนึ่งคือเขาให้ความคล่องแคล่วแต่ให้ความมั่นคงคือยังไงใต้เท้าเนี่ยโฟมไม่กว้างมากแต่เขามาบานออกในช่วงล่างนะครับเพราะฉะนั้นการแตะพื้นจะมีความมั่นคงแต่ว่าด้านบนเนี่ยมีเนื้อน้อยเพราะฉะนั้นเวลากระทืบเนี่ยโฟมจะเด้งคืนสู้กับฟิลเจอร์ไม่ได้ฟิลเจอร์เนี่ยมันเต็มมาตั้งแต่ด้านบนลองดูนะเต็มมาตั้งแต่ด้านบนเพราะฉะนั้นเนื้อโฟมมันเยอะแย้มกระป๋องแบบนี้เวลาเหยียบอ่ะมันระเบิดแรงออกเต็มกว่าเฟรมนิดหนึ่งนะความคล่องแคล่วว่องไวเฟรมชนะนะครับเพราะว่ามันตอบสนองไวเพราะมันมีช่วงโฟมน้อยเพราะฉะนั้นยุบนิดเดียวแล้วมันออกเลยในขณะที่ Furious Filter เราสามารถกระทืบได้เต็มเท้ากว่าเพราะมันมีโฟมรองรับเยอะกว่าเรากระทืบได้เต็มมันกว่ามั่นกว่านะก็มันกันคนละแบบนะอันนี้ตอบสนองไวอันนี้เด้งมันกระทืบได้แรงกว่านะครับต่างกันนิดนึงความมั่นคงเฟรมชนะนิดนึงเพราะด้วยบุคลิกของโฟมซึ่งมันแน่นกว่านิดนึงเวลาวางเท้าอ่ะจะรู้สึกยุกยิกน้อยมากจนหรือแทบจะไม่รู้สึกเลยในขณะที่ Furious Filter 1คือส้นมันปาดเข้ามาลึกกว่าเฟรมนะเฟรมปาดน้อยนะ Furious Filter เยอะกว่าแล้วบุคลิกของโฟม Furious Filter คือมันนุ่มกว่านะแล้วก็เขาปรับความแข็งของโฟมมานุ่มกว่า36 37ตามสเปคเนี่ยมันเยอะกว่านี้นะแต่ว่าวัดจริงมันเหลือ36 37ในด้านบนแล้วก็ด้านล่างอ่ะเป็นประมาณ44นะครับในขณะที่อันนี้เป็น40ทั้งก้อนเลยสำหรับเฟรมนะมันก็จะให้บุคลิกที่ต่างกันก็จะมีอาการยุบยิกนิดหน่อยเพราะด้านบนมันจะยุบง่ายนะครับก็นิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงกับโครงเคลงอย่าเรียกว่าโครงเคลงเขาแก้โครงมาให้แล้วเพราะว่าเขาใส่นี่ปีกตรงนี้และปีกตรงนี้เพราะฉะนั้นรองเท้าก็เลยมั่นใจนะกระทืบไปเถอะว่างั้นเถอะกระทืบลงให้เต็มเลยแล้วคุณจะได้แรงคืนที่เมามันมากกดง่ายกว่านิดนึงนะความกดยากเนี่ยเฟรมกดยากกว่านิดนึงด้วยเนื้อโฟมนะส่วน Furious Filter เนี่ยกดง่ายกว่ากระทืบได้ง่ายกว่าแล้วก็เด้งคืนได้ง่ายกว่าการเร่งความเร็วถ้าเป็นคนเร่งความเร็วแบบเร่งรอบนะเร่งรอบขาเฟรมจะได้เปรียบนิดนึงเพราะว่ารองเท้ามันกลิ้งหัวทิ่มมากกว่า Furious Filter ที่ต้องใช้การกระทืบนิดนึงแต่ข้อดีของ Furious Filter คือผมไม่เจออาการที่ว่าต้องเอ็นหน้าไปเยอะๆแบบพวกสกายหรือ B ไมเทอร์โบนะคือ B ไมเทอร์โบกับสกายเนี่ยต้องการคนที่วิ่งสวยนิดหนึ่งลงหน้านิดหนึ่ง lean forward แล้วรองเท้าจะพุ่งไปข้างหน้ามิฉะนั้นรองเท้าจะพุ่งขึ้นข้างบนแต่เฟรมแต่ Furious Filter 2 ไม่เป็นนะคือมันยอมยุบ
นะแม้ว่าแผ่นจะอยู่อย่างนี้แต่ว่าเนี่ยมันมีแผ่นเขาไม่ได้กว้างมากตรงริมเนี่ยมันสามารถยุบได้นะรองเท้ามันก็เลยแบบยอมยุบแล้วไหลลองนึกภาพตามว่าโฟมมันยุบคือแม้ว่าดรอปมันจะน้อยแต่โฟมมันยุบเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนรองเท้าที่ดรอปเยอะขึ้นนะแล้วก็เขาปรับแผ่นมาไม่ได้แข็งเป็นหินเป็นกระดานแบบรุ่นเก่าแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยกดได้นะลองดูนะแค่กดเบาๆมันก็ลงแล้วนะลงแล้วก็หยุดนะครับแผ่นแข็งแต่มีการให้ตัวได้เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้รองเท้าไหลขึ้นนะไม่ต้านเท้าแบบสกายซึ่งแผ่นมันต้านเท้ากว่าเพราะว่าสกายแผ่นลอยอยู่ใต้เท้าเลยอยู่ในบริเวณนี้แผ่นเป็นทรงตรงๆแผ่นไม่ได้คว่ำหน้าลงไปแบบนี้นะแผ่นมันคนละทรงกันก็ต้องใช้วิธีวิ่งที่ต่างกันเจ้านี่ก็เลยวิ่งง่ายกว่านะครับไม่เดือดร้อนสำหรับคนวิ่งช้านะการวิ่งช้าผมว่าสบายทั้งคู่นะวิ่งได้ผมวิ่งเพจ7กว่าเนี่ยสองคู่นี้ไม่ได้ทรมานทรกรรมชีวิตแต่อย่างใดนะมีความสนุกสนานในการวิ่งดีวิ่งเร็วก็มันทั้งคู่นะครับ Furious Future เนี่ยยังไม่ได้ลองหวดเต็มที่เพราะว่าอากาศร้อนมากๆนะวิ่งอยู่แค่ประมาณ3 ครึ่ง3 อะไรประมาณนี้รองเท้าขึ้นได้สบายๆนะแต่เร็วกว่านี้สับเต็มกว่านี้ขอเวลานิดหนึ่งสำหรับ Furious Future นะความเกาะผมให้มันก็ใกล้เคียงกันนะเกาะพื้นแบบทั้งคู่อ่ะดีทั้งคู่มีอะไรอีกไหมอ่ะก็น่าจะจบนะสำหรับรองเท้า2คู่นี้นะการล็อกเท้าความวิ่งสนุกอะไรมันวิ่งสนุกทั้งคู่ถ้าเอาจริงๆคือมันคนละฟีลกันนั่นแหละก็เหมือนคุณมีทั้ง Next ทั้ง Alpha รองเท้ามันวิ่งไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อทั้ง2คู่นะแก้เบื่อการวิ่งรองเท้าคู่เดียวหลายๆวันติดกัน1คือรองเท้าช้ำนะ2คือคุณอาจจะเจ็บกล้ามเนื้อเพราะว่าใช้กล้ามเนื้อก้อนเดินตลอดนะแต่ถ้ามีรองเท้าสลับกันมันก็ใช้สลับที่กันกล้ามเนื้อก็จะได้พักบ้างใช้ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างสลับที่กันไปนะแก้เบื่อได้ดีเลยทีเดียวสำหรับรองเท้า2คู่2แบบ2บุคลิกแบบนี้นะครับโอเคครับจบสำหรับ Furious Future 2.0 และ Flame 4.0 นะจากค่าย361 Degrees นะครับ1 Degrees Beyond นะส่วนเจ้านี่เดี๋ยวมาต่อภาค 2 กันนะกับ Furious Future และ Future 2.0 นะ 2.0 ทั้งคู่แต่ว่าเป็นพี่น้องกันละกันว่างั้นเถอะตัวรองกับตัวท็อปสวัสดีครับ